สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวม5ซีรีส์มาใหม่มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้นะถ้าพร้อมแล้วจะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะอริรักลิขิตใจเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด38ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางไอฉีอีซึ่งก็ได้หนุ่มหล่ออย่างเฉินเจยหยวนมาประกบคู่กับหลี่ชินเล่าเรื่องราวของสงครามการต่อสู้อันดุเดือดในศึกผิงหลิงขณะที่ทัพจินซิ่วเกือบจะพ่ายแพ้แต่ทว่าเธอแม่ทัพหญิงชุดแดงนักธนูอันดับ1แห่งจินซิ่วกลับสามารถหยุดเขาเทพแห่งสงครามองค์ชายใหญ่บุตรชายฮ่องเต้แห่งซูซานผู้ที่ออกรบตั้งแต่18และไม่เคยพ่ายแพ้ศึกด้วยธนูของเธอทำให้ทัพพระเอกต้องล่าถอยพระเอกหนีรอดมาได้แต่ก็บาดเจ็บสาหัสในขณะที่นางเอกเองก็ถูกธนูปริศนายิงหมายเอาชีวิตทำให้เธอพัดตกหน้าผาและสูญเสียความทรงจำไปเธอได้รับการช่วยเหลือจากหมอหญิงท่านหนึ่งซึ่งต่อมาพวกเขาก็ได้พบกันอีกครั้งและเธอยังได้รู้จักพระเอกว่าทั้งเขาและเธอถูกตามฆ่าจากคนของแคว้นตัวเองดังนั้นพระเอกจึงยื่นข้อเสนอให้เธอมาร่วมมือกับเขาเพราะคิดว่าศัตรูฝั่งตัวเองแอบติดต่อกับแคว้นคู่อริเพื่อใส่ร้ายเขาแล้วคนที่สมคบคิดก็อาจจะเป็นศัตรูที่ตอนนี้กำลังตามฆ่านางอยู่เช่นกันดังนั้นถ้าหาเบาะแสของศัตรูผ่านคนที่คิดฆ่านางเอกได้ก็อาจจะเจอคนที่ต้องการฆ่าพระเอกได้เช่นกันและคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เคยใส่ร้ายแม่เขาว่าแอบลอบติดต่อกับแคว้นคู่อริจนทำให้แม่เขาต้องตายอย่างไม่ยุติธรรมในอดีตก็เป็นได้ส่วนนางเอกที่ตอนนี้บาดเจ็บและความจำเสื่อมก็คิดว่ามีเพียงร่วมมือกับพระเอกและต้องมีชีวิตรอดเท่านั้นจึงจะสามารถสืบหาความจริงได้ว่าใครกันแน่ที่ต้องการฆ่าเธอและฆ่าเพราะอะไรแต่มันกลับค่อยๆทำให้เขาได้เริ่มหลงรักสตรีจากแคว้นศัตรูตามไปลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวความรักและการแย่งชิงอำนาจครั้งนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่และใครกันคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดนี้เรื่องต่อมาสู่ห้วงเมคาเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางแอปพลิเคชันเยลคู่เรื่องนี้ได้โฮหมิงห้าวมาประกบคู่กับหลู่วี่เซียวเล่าเรื่องราวของรัชทายาทแห่งบรรพตเยาวก้วงนามว่าหมิงเซียนที่ตั้งแต่เด็กเธอถูกผู้เป็นแม่ให้ใช้วิชาเวทลับไร้ลักษณ์ทำให้ในสายตาคนนอกเธอถูกมองว่าเป็นบุรุษผู้ที่ถูกขนานนามว่าเทพสงครามผู้เก่งกาจเพราะตั้งแต่อายุ13ก็เข้าร่วมงานชุมนุมเมคาครามและคว้าชัยชนะถึง7ปีรวดซึ่งภารกิจของเธอคือต้องเอาประกายมงคลมาให้ได้แต่ทว่าการปรากฏตัวของเขานักรบเหวดาวเหนืออดีตนักโทษผู้แข็งแกร่งแห่งทะเลมิหวนกลับที่เขาเพิ่งเข้าร่วมการชุมนุมครั้งแรกแต่กลับเอาชนะเธอได้ทั้งยังทำให้เธอถูกพิษรุนแรงซึ่งทำลายพลังชีพจรจนได้รับบาดเจ็บสาหัสมีเพียงต้องหายาถอนพิษให้ได้ภายใน1 ปีเท่านั้นเธอถึงจะมีชีวิตรอดชื่อเสียงที่เธอสร้างมาตลอดหลายปีกลับไม่มีค่าถูกคนในบรรพตกลด่าเพราะการพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียวทั้งยังถูกผู้เป็นแม่ให้ถอนวิชาลับกลายเป็นหญิงออกจากบรรพตไปเพราะกลัวเธอถูกคนปองร้ายเอาชีวิตดังนั้นจึงมายังเหวดาวเหนือใช้ฐานะของหมิงอี้ผู้รับใช้เซียนหอราตรีบุปผาจันทร์หาทางเข้าใกล้เขาเพื่อหายาถอนพิษฟื้นฟูชีพจรกลับมาแก้แค้นเอาคืนเขาให้สะสมและชิงสิ่งที่ควรจะเป็นของบรรพตเธอกลับคืนมาแต่เธอกลับค่อยๆได้รู้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่วางยาพิษเธอและชีวิตเขาเองก็ไม่ได้ง่ายแม้จะชนะมาได้ก็มีผู้คนที่คอยจะจับผิดต้องการชีวิตเขาเช่นกันรวมถึงเบื้องหลังตัวตนที่ดูลึกลับและไม่ไว้ใจทุกคนที่เข้าใกล้เขารวมถึงเธอแต่ก็แอบเผลอใจในความเตาะของนางเอกไปแล้วไม่รู้กี่รอบแม้ว่าเธอจะยื่นข้อเสนออะไรมาก็รับจบหมดซึ่งใครเป็นนักล่าใครเป็นเหยื่อก็ไม่อาจจะรู้ได้เพราะต่างฝ่ายต่างการละครเก่งพอๆกันรักกันดีตีกันฉ่ำอีกแล้วตามไปลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวความรักความแค้นครั้งนี้ของพวกเขาจะจบลงอย่างไรเรื่องต่อมารักรถโอชาแห่งฉางอันเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคทะลุมิติจำนวนทั้งหมด32ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV และ True ID นะคะเรื่องนี้ได้หลี่อินรุ่ยมาประกบคู่กับหวังอิงลู่เป็นซีรีส์แนวอาหารคอมเมดี้ฮาๆดราม่าไม่มากเอาใจสายอยากเจริญอาหารกันค่ะบอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวในยุคปัจจุบันที่พ่อร้านอาหารตระกูลเซินที่กิจการย่ำแย่จนต้องเซ้งร้านแต่บังเอิญพ่อของเธอได้ไปอ่านเจอคลิปการทำอาหารให้บรรพบุรุษทานจึงเกิดไอเดียขึ้นและหวังว่าร้านจะกลับมาเปิดได้อีกครั้งพวกเขาจึงเลือกโลเคชั่นถ่ายคลิปเป็นบ้านเก่าตระกูลเซินที่ตอนนี้เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งในเรือนมีภาพวาดของชายหญิงคู่หนึ่งที่พวกเขาทราบว่าเป็นบรรพบุรุษซึ่งเป็นรองผู้ว่าการเมืองหลวงและฮูหยินที่เป็นเจ้าของกิจการชื่อดังในยุค
นั้นจึงกราบไหว้และขอทำคลิปโดยนางเอกได้หาชายแปลกหน้ามาเป็นบรรพบุรุษแต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอและครอบครัวได้ทะลุมิติย้อนกลับไปในอดีตกว่า 1,000 ปีมาโผล่ที่หยงอันเมืองการค้าที่คึกคักทำให้เธอและครอบครัวต้องพบเจอกับชะตากรรมที่ลำบากจึงตัดสินใจวางแผนเข้าใกล้เขาหลินเยี่ยนบรรพบุรุษของตระกูลในยุคนั้นเพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตรอดได้และเปิดร้านอาหารเล็กๆของตระกูลเซินตั้งหลักเพื่อที่จะหาทางกลับคืนสู่ปัจจุบันที่ขณะนั้นเขาเองก็เพิ่งมารับตำแหน่งรองผู้ว่าการเมืองหลวงคนใหม่หนุ่มหล่อไฟแรงผู้มีนิสัยโหดเหี้ยมและเย็นชาที่ฮ่องเต้มอบหมายให้สืบเกี่ยวกับคดียักยอกเงินในเมืองที่มีผลประโยชน์มากมายอย่างหยงอันและแอบสืบคดีที่ครอบครัวเขาถูกฆ่าล้างทั้งตระกูลซึ่งเขารอดชีวิตมาได้จึงปิดบังตัวตนเพื่อสืบหาความจริงแต่เธอที่จู่ๆก็ปรากฏตัวทั้งยังบอกว่าเป็นคู่มั่นหมายแถมยังรู้ชื่อเดิมที่เขาปิดบังไว้มาหลายปีดังนั้นเขาจึงให้เธอและครอบครัวเข้ามาอยู่ในเรือนเพื่อต้องการรู้ว่าพวกเขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ตามไปลุ้นกันนะคะว่าการย้อนอดีตกลับมาในครั้งนี้พวกเขาจะใช้ร้านอาหารเล็กๆของตระกูลเซินรังสรรค์เมนูอาหารเลิศล้นล้ำสมัยให้ผู้คนติดใจได้อย่างไรและความรักวุ่นๆของเขาและเธอจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ตามไปลุ้นกันค่ะแต่แอดขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะว่าเรื่องนี้ห้ามดูตอนหิวเพราะมันจะทรมานมากเรื่องต่อมาเกมรักในเงาลวงเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด32ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง VTV เรื่องนี้ได้เฉินเว่ยถิงมาประกบคู่กับเจ้าลู่ซือเมื่อนักข่าวสาวสวยที่โตมาพร้อมกับความเจ็บปวดในใจเพราะขาดความรักจากพ่อแม่อย่างเธอได้มาพบรักกับเขาประธานหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีจากตระกูลนักธุรกิจที่เอาใจใส่และปลอบประโลมหัวใจเธอได้อย่างอ่อนโยนแต่เพราะครอบครัวเขามองว่านางเอกไม่เหมาะสมดังนั้นเธอจึงสร้างพ่อแม่ปลอมๆรวมถึงภาพลักษณ์ของเธอให้ดูดีแม้มันจะเป็นทางที่เธอรู้ว่ามันผิดแต่เธอกับยอมเดิมพันทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวเขายอมรับจนทั้งคู่ได้แต่งงานกันเพียงหวังว่าเขาจะเป็นรักและคู่ชีวิตที่มั่นคงให้กับเธอทั้งคู่ต่างซัพพอร์ตในงานของกันและกันได้เป็นอย่างดีแต่เพราะความลับไม่มีในโลกทุกคนต่างก็มีอดีตที่ต้องปิดบังไว้ทำให้เรื่องราวระหว่างเขาและเธอเปลี่ยนไปแต่ภายใต้หน้ากากปลอมๆที่ถูกสร้างขึ้นมานี้มันกลับมีความรักที่แท้จริงของพวกเขาซ่อนอยู่ที่ต่อมาประธานโบกับค่อยๆได้รู้หัวใจตัวเองว่ารักเธอเข้าแล้วเรื่องนี้คอสตูมแน่นมากค่ะทุกคนพระนางยังกระหลุดออกมาจากแมกกาซีนที่มาพร้อมกับคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นเจ้าแผนการและฉลาดกันทั้งคู่ตามไปลุ้นกันนะคะว่าบทสรุปความรักของเขาและเธอจะจบลงอย่างไรมาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายซึ่งแอดก็ขอพาวาร์ปมากันที่ฝั่งเกาหลีกันบ้างนะคะเป็นซีรีส์ที่ออนแอร์จบไปแล้วเรียบร้อยแถมยังมีภาคไทยอีกด้วยนั่นก็คือเรื่องจีนี่ปาฏิหาริย์รักซ่อนกลที่ได้พระเอกหนุ่มหล่ออย่างคิมอูบินมาประกบคู่กับนางเอกสาวสวยอย่างแบซูจีเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด13 ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง Netflix นะคะซีรีส์แนวแฟนตาซีอีกหนึ่งเรื่องที่จะพาเราไปพบกับเรื่องราวความรักระหว่างเขาจีนี่ซาตานผู้ไม่ยอมก้มหัวให้กับมนุษย์และเธอมนุษย์ผู้เป็นโรคต่อต้านสังคมแต่กลับเป็นมนุษย์ที่ชอบธรรมซึ่งเขาสามารถยอมแพ้ได้ทั้งตัวและหัวใจพร้อมกับพร3 ข้อที่จะนำพาพวกเขาไปพบกับเรื่องราวความจริงในอดีตที่ถูกซ่อนไว้เล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่โตมาพร้อมกับโรคต่อต้านสังคมหรือไซโคพาธที่อารมณ์รุนแรงและควบคุมตัวเองไม่ได้จึงถูกทิ้งให้อยู่กับยายไม่ได้ไปใช้ชีวิตที่สุขสบายกับครอบครัวเธอโตมาจากการสอนของยายและคนในหมู่บ้านที่สอนให้เรียนรู้ผ่านการเจ็บปวดด้วยตัวเองเพื่อที่จะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นเธออ่านความรู้สึกของผู้คนจากสีหน้าท่าทางและรู้ดีว่าไม่มีใครอยากเข้าใกล้ซึ่งความปรารถนาเดียวของเธอคือมีชีวิตอยู่เพื่อยายและวางแผนการตายหลังจากที่ยายเสียแต่ด้วยความที่มี IQ สูงจึงใช้ความสามารถหาเงินส่งตัวเองเรียนจนจบมีร้านซ่อมเป็นของตัวเองและยังมีอีกมากมายที่ทำให้เธอมีเงินมหาศาลจนวันหนึ่งเธอได้ไปเที่ยวต่างประเทศและได้บังเอิญไปสะดุดกับตะเกียงเข้าทำให้เธอได้เจอกับเขาจีนี่ตัวร้ายซาตานที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับมนุษย์ที่ถูกขังอยู่ในตะเกียงและเต็มไปด้วยความแค้นรอคอยเธอมานานกว่า900 ปีคิดว่าเธอคือเด็กสาวจากโคระยอคนนั้นที่เพราะพรที่ชอบทำของเธอทำให้เขาถูกขังมาเป็นเวลานานดังนั้นครั้งนี้จึงพยายามทำทุกวิถีทางที่จะทำให้นางเอกตกต่ำจากการขอพรให้ได้เพราะเชื่อว่ามนุษย์ต่างมีความโลภและเห็นแก่ตัวเพื่อแก้แค้นเธอและเป็นอิสระแต่ต่อมาการตื้อให้เธอขอพรของเขากลับค่อยๆเปลี่ยนความแค้นมาเป็นความรู้สึกดีอีกทั้งมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาได้รู้ความจริงจากความทรงจำของเขาที่หายไป20 ปีหลังจากพรข้อสุดท้ายของเด็กสาวจากโคระยอก่อนที่เขาจะถูกขังว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเรื่องราวความรักของซาตานตัวร้ายกับยายมนุษย์ผู้ชอบธรรมจะลงเอยอย่างไรก็ไปลุ้นกันค่ะเรื่องนี้แรกๆบางคนดูก็อาจจะเอี่ยงวะแล้วก็เทไปแต่แอดว่าเรื่องเนี้ยพอดเรื่องน่าสนใจอยู่ท้ายๆค่ะ
แอดว่าก็ดูเพลินๆนะเพราะเคมีของพระนางสวยหล่อชวนฟินมากใครที่ยังไม่ได้ดูก็แนะนำเลยเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์ที่แอดรวบรวมนำมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนอยากแนะนำก็มาเม้นต์ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย